สวัสดีครับน้องฟ้าและสวัสดีผู้ฟังทุกท่านที่กำลังอยู่กับเราในวันนี้เคยสังเกตไหมครับว่าในช่วงเวลาหนึ่งของชีวิตคนรอบตัวเราบางคนหรือแม้แต่ตัวเราเองที่เคยพูดเก่งเคยร่าเริงกับค่อยๆเงียบลงและเลือกที่จะสื่อสารน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดใช่เลยค่ะพี่นนท์บางทีเพื่อนๆหรือคนในครอบครัวก็ทักนะคะว่าทำไมเดี๋ยวนี้ดูเงียบจังมีเรื่องไม่สบายใจหรือเปล่าหรือบางคนอาจจะมองว่าเราหยิ่งหรือดูเย็นชาไปเลยก็มีค่ะนั่นคือสิ่งที่คนภายนอกมองเห็นครับน้องฟ้าแต่ในทางจิตวิทยาความเงียบที่เพิ่มขึ้นมักถูกเข้าใจผิดเสมอหลายคนคิดว่ามันคือความเศร้าหรือการยอมแพ้แต่ความจริงแล้วในหลายๆ ครั้งความเงียบคือจุดแข็งที่ทรงพลังมากครับมันคือสัญญาณของการเติบโตภายในการตกตะกอนทางความคิดและการรู้จักคุณค่าของตัวเองในระดับที่ลึกซึ้งขึ้นวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่าภายใต้ความเงียบที่ดูเหมือนไม่มีอะไรจริงๆแล้วในใจของเขามีกระบวนการอะไรซ่อนอยู่บ้างน่าสนใจมากค่ะพี่นนท์เพราะฟ้าเชื่อว่ามีหลายคนที่กำลังเป็นแบบนี้และต้องการคำอธิบายที่ช่วยให้เขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาเป็นไม่ใช่เรื่องผิดงั้นเรามาเริ่มที่ข้อแรกกันเลยดีกว่าค่ะอะไรคือสิ่งที่ซ่อนอยู่ในความเงียบนั้นคะข้อแรกเลยครับคือการเลือกใช้พลังงานอย่างเห็นคุณค่าครับทางจิตวิทยาพบว่ายิ่งคนเราเติบโตขึ้นและผ่านประสบการณ์มามากขึ้นเราจะเริ่มตระหนักได้ว่าพลังงานของเรามีจำกัดครับจากเดิมที่เราอาจจะเคยอยากอธิบายทุกอย่างให้ทุกคนเข้าใจหรืออยากมีส่วนร่วมในทุกบทสนทนาแต่พอถึงจุดหนึ่งเราจะพบว่าคำพูดบางคำที่สื่อสารออกไปให้คนที่ไม่พร้อมจะฟังมันเสียพลังงานไปโดยเปล่าประโยชน์ครับเหมือนกับการที่เราเริ่มเลือกสังคมมากขึ้นใช่ไหมคะเช่นในวงสนทนาที่เน้นการนินทาหรือถกเถียงกันด้วยอารมณ์เราอาจจะเลือกนั่งฟังเฉยๆหรือปลีกตัวออกมาเพราะรู้สึกว่าการพูดไปก็ไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้นถูกต้องครับมันคือการประเมินแล้วว่าความเงียบมีค่ามากกว่าคำพูดที่ไม่มีคนรับฟังนี่ไม่ใช่การยอมแพ้นะครับแต่มันคือการรักษาความสงบภายในใจของตัวเองไว้ใช้กับเรื่องที่สำคัญจริงๆครับเป็นมุมมองที่ทำให้รู้สึกดีขึ้นมากเลยค่ะแล้วข้อที่2เลยคะพี่นนท์มีอะไรที่น่าสนใจอีกข้อที่2คือการเปลี่ยนจากการเป็นนักพูดมาเป็นนักสังเกตการณ์ที่เฉียบคมครับงานวิจัยด้านพฤติกรรมศาสตร์ชี้ให้เห็นว่าคนที่พูดน้อยลงมักจะมีทักษะการสังเกตที่สูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญครับเมื่อเราหยุดพูดหูของเราจะทำงานดีขึ้นและตาของเราจะมองเห็นรายละเอียดที่คนอื่นมองข้ามไปครับข้อนี้ฟ้าเห็นด้วยที่สุดเลยค่ะพอเราเงียบเราจะเริ่มเห็นว่าใครกำลังพูดเพื่อโอ้อวดใครกำลังพูดเพราะความกังวลหรือแม้แต่เห็นความต้องการที่แท้จริงที่ซ่อนอยู่ใต้คำพูดของคนอื่นใช่ครับและการเห็นความจริงเหล่านี้บ่อยเข้ามันทำให้เราพบว่าหลายอย่างในโลกนี้ไม่จำเป็นต้องเข้าไปยุ่งเกี่ยวก็ได้ครับการเป็นผู้สังเกตการณ์ทำให้เรามีสติและรู้เท่าทันสถานการณ์รอบตัวได้ดีกว่าการเป็นคนที่พยายามคุมบทสนทนาตลอดเวลาครับเหมือนเรามีรีโมทคอนโทรลในใจนะคะที่เลือกจะกดปิดเสียงเพื่อดูภาพให้ชัดขึ้นแล้วข้อที่3ล่ะคะพี่นนท์ที่เขาว่ากันว่าคนเงียบมักจะมีโลกส่วนตัวสูงจริงๆแล้วมันคืออะไรในเชิงจิตวิทยาคะในข้อที่3นี้คือกระบวนการทบทวนตัวเองและจัดการอารมณ์ภายในครับในทางจิตวิทยาด้านบุคลิกภาพคนที่เริ่มเงียบลงมักกำลังอยู่ในช่วงของการ re-evaluating หรือการประเมินชีวิตใหม่ครับเขาอาจจะกำลังหาคำตอบให้กับปัญหาบางอย่างหรือกำลังเยียวยาบาดแผลในใจที่คนอื่นไม่เคยรู้ครับตัวอย่างเช่นคนที่เพิ่งผ่านความผิดหวังเรื่องงานหรือความสัมพันธ์มาแทนที่จะไปเที่ยวระบายกับทุกคนเขาอาจจะเลือกอยู่เงียบๆเพื่อคุยกับตัวเองให้จบก่อนใช่ไหมคะใช่ครับการเงียบเพื่อคุยกับตัวเองคือสัญญาณของความฉลาดทางอารมณ์ที่สูงมากครับเพราะเขารู้ว่าคำปลอบโยนที่ดีที่สุดมักจะมาจากความเข้าใจของตัวเองไม่ใช่เสียงของคนรอบข้างการที่เขาเงียบไม่ได้แปลว่าเขาไม่มีอะไรจะพูดนะครับมันแปลว่าเขากำลังจัดการบทสนทนาที่สำคัญที่สุดนั่นคือบทสนทนากับดวงวิญญาณของเขาเองครับลึกซึ้งมากค่ะพี่นนท์ฟังแล้วรู้สึกสงบตามเลยค่ะแล้วข้อต่อไปล่ะคะพี่นนท์ข้อที่4ข้อที่4คือความเบื่อหน่ายในเปลือกนอกและโหยหาแก่นสารครับเมื่อคนเราผ่านโลกมาถึงจุดหนึ่งเราจะเริ่มรู้สึกว่า small talk หรือการคุยเรื่องสัพเพเหระเรื่องดินฟ้าอากาศหรือเรื่องลาภยศสรรเสริญแบบฉาบฉวยมันเริ่มจืดชืดครับจิตวิทยาเรียกสิ่งนี้ว่าการมองหา deep connection หรือความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งครับเข้าใจเลยค่ะแบบว่าถ้าจะคุยเรื่องเดิมๆที่ไม่มีสาระหรือคุยเพื่อรักษาหน้าตาในสังคมเรายอมนั่งจิบกาแฟเงียบๆมองนกมองไม้ยังรู้สึกคุ้มค่ากว่า
นั่นแหละครับความเงียบในที่นี้จึงเป็นการคัดกรองคนที่จะเข้ามาในชีวิตด้วยคนที่จะทำให้คนเงียบยอมเปิดปากคุยด้วยได้นั้นต้องเป็นคนที่เขารู้สึกว่าคุยแล้วเกิดปัญญาหรือคุยแล้วสบายใจจริงๆเท่านั้นครับแล้วข้อที่5ล่ะคะพี่นนท์ความเงียบเกี่ยวข้องกับความมั่นใจในตัวเองด้วยไหมคะเกี่ยวข้องอย่างมากครับน้องฟ้าข้อที่5คือการเลิกแสวงหาการยอมรับจากภายนอกในวัยเด็กหรือวัยรุ่นเรามักจะพูดเยอะเพื่อให้คนสนใจเพื่อให้คนยอมรับหรือเพื่อแสดงความเก่งกล้าแต่คนที่มีวุฒิภาวะและเงียบลงเขารู้ดีแล้วว่าค่าของเขาไม่ได้ขึ้นอยู่กับคำชมของใครครับหมายความว่าเขาไม่จำเป็นต้องอธิบายความสำเร็จของตัวเองให้ใครฟังไม่ต้องเถียงเพื่อเอาชนะเพื่อให้ตัวเองดูเหนือกว่าเพราะเขารู้อยู่แก่ใจว่าเขาคือใครถูกต้องครับความเงียบคือความมั่นใจที่นิ่งสงบที่สุดเหมือนเสือที่หมอบอยู่อย่างสง่างามโดยไม่จำเป็นต้องคำรามตลอดเวลาเพื่อบอกว่ามันน่าเกรงขามครับการที่ใครบางคนเงียบลงในขณะที่มีคนโจมตีหรือในขณะที่มีคนโอ้อาดบางครั้งมันคือการบอกว่าฉันก้าวข้ามความต้องการที่จะเอาชนะในระดับต่ำไปแล้วครับมาถึงข้อสุดท้ายแล้วค่ะพี่นนท์ข้อที่6สิ่งที่ซ่อนอยู่ในความเงียบของเราคืออะไรคะข้อสุดท้ายนี้สำคัญมากครับคือการสร้างอาณาเขตแห่งความสงบหรือ boundaries ครับในโลกที่ส่งเสียงดังใส่เราตลอดเวลาทั้งโซเชียลมีเดียทั้งการแข่งขันคนที่เลือกจะเงียบคือคนที่กำลังสร้างกำแพงล่องหนเพื่อปกป้องสันติสุขในใจครับเหมือนเป็นการบอกโลกว่าที่ตรงนี้คือพื้นที่ส่วนตัวของฉันคุณเข้าได้เท่าที่ฉันอนุญาตเท่านั้นใช่ไหมคะใช่ครับมันคือการตั้งขอบเขตที่ชัดเจนว่าความวุ่นวายภายนอกจะเข้ามาทำร้ายเขาไม่ได้การเงียบไม่ใช่การตัดขาดจากโลกครับแต่คือการเลือกที่จะรับรู้โลกในปริมาณที่พอดีเพื่อไม่ให้ตัวเองเสียศูนย์ครับโอ้พี่นนท์คะวันนี้ฟ้าได้มุมมองใหม่เยอะมากเลยค่ะจากที่เคยคิดว่าคนเงียบคือคนที่มีปัญหาหรือคนที่กำลังทุกข์ใจกลายเป็นว่าความเงียบคือเครื่องมือของการเป็นผู้ใหญ่ที่แท้จริงเป็นเครื่องมือของคนที่รู้จักตัวเองและรักตัวเองเป็นค่ะใช่ครับน้องฟ้าผมอยากบอกผู้ฟังทุกคนที่กำลังรู้สึกว่าตัวเองเงียบลงหรือกำลังถูกคนรอบข้างกดดันว่าทำไมไม่พูดเหมือนเดิมอย่าไปโกรธตัวเองเลยนะครับและอย่าไปคิดว่าเราผิดปกติความเงียบของคุณคือผลิตภัณฑ์ของการตกตะกอนครับมันคือความสวยงามของชีวิตที่คุณไม่จำเป็นต้องรีบอธิบายให้ใครเข้าใจตราบใดที่คุณยังได้ยินเสียงหัวใจตัวเองชัดเจนนั่นก็เพียงพอแล้วครับเป็นพลังใจที่ดีมากเลยค่ะพี่นนท์สำหรับใครที่ชื่นชอบเรื่องราวเจาะลึกจิตวิทยาและอยากเข้าใจบุคลิกภาพของตัวเองและคนรอบข้างให้มากขึ้นแบบนี้อย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะคะใช่ครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดอินไซต์ดีๆที่จะช่วยให้คุณใช้ชีวิตได้อย่างเท่าทันและมีความสุขมากขึ้นเพราะทุกพฤติกรรมมีเหตุผลและทุกความเงียบมีความหมายเสมอครับสำหรับวันนี้พี่นนท์กับน้องฟ้าต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะคะสวัสดีค่ะสวัสดีครับสู้ๆนะครับทุกคน